วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้สาวเช็ควันนี้เปิดบ้านต้อนรับ4หนุ่มบุ๋มเปรมโอและสุดยอดทีมนักแสดงนำจากซีรีส์เชือกป่าน Between Us The Series เล่นเป็นนักกีฬาทีมชาติมันก็ต้องไปฝึกท่าให้มันให้มันเหมือนเลยถูกไหมก็มีไปเรียนวิธีการกระโดดวิธีการกับตัวใต้น้ำอะไรอย่างนี้ครับผมใช่ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะจริงๆอะดำเป็นเอาว่ายน้ำไม่เป็นหรอใช่เวลาว่ายก็ว่ายน้ำอะลูกหมาตกน้ำลูกหมาตกน้ำอะว่ายท่าหมานี่คือว่ายน้ำหรอและสนุกไปกับแรปเปอร์สุดคูล Iron Boy ที่มาพร้อมเพลงใหม่ในรูปแบบแรปเดือดกับเพลงมาดี้แต่ก่อนที่เขาจะมาแรปเขาเป็นสายป๊อปแดนซ์มาก่อนเต้นเหรอใช่ครับพี่ไม่ต้องเธอเลยไม่เอาละกลับมาดูเจ๊จะดูนะเธออย่าเอาเบาเฮ้ยเขาลงคุณทำได้ป่ะไอพลิกขาเงี้ยแป๊บนึงนะพี่อังเถิงมาเนี่ยเป็นรูมาตอยเหรออะไรพร้อมแล้วขอเชิญพบกับพิธีกรคู่หูคู่หาซานินิธาพรและตั้มวราวุธสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการซาวเชคว่ายน้ำออกมาเลยโตโน่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์ซีรีส์โอเคไปต่อไปถูกเลยทีแรกเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการว่ายน้ำเรื่องเนี่ยจะถูกดำเนินอยู่แถวสระว่ายน้ำบ่อยมากจะได้เห็นหุ่นเห็นกล้ามเห็นอะไรเงี้ยแบบเด็กมหาลัยเป็นเด็กมหาลัยวัยใสชื่อเรื่องเชือกป่าน Between Us The Series ขอสำเนียงอีกนิดนึงเชือกป่านมันยาวเชือกป่าน between เชือกป่าน Between Us The Series yes you very good yeah พร้อมจะเจอหรือยังพร้อมจะเจอแล้วถ้าพร้อมจะเจอแล้วนี่คือนักแสดงซีรีส์วายชื่อดังแล้วก็เป็นกระแสมากๆค่ะบุญเปรมโอสุดยอดสวัสดีครับหล่อขนาดนี้วันนี้ฉันคุยยาวแน่นอนครับพี่เคยร่วมงานกันอยู่แล้วเดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้น้องนั่งก่อนจะได้คุยกันครับจริงๆพี่นี่รู้จักอยู่แล้วแหละแต่ว่าให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับใครเล่นเป็นใครบ้างโอเคครับผมก็สวัสดีครับชื่อบุญนวนาการชัยนะครับผมในเรื่องเชือกป่านเนี่ยรับบทเป็นเฮียวินนั่นเองครับผมซึ่งเป็นรองประธานชมรมว่ายน้ำครับผมสวัสดีครับผมเปรมวรุณนะครับผมรับบทเป็นทีมครับสวัสดีครับผมโอภวนายแสงวันครับผมก็รับบทเป็นเฮียว่านครับก็คือเป็นพี่ชายของวินก็คือบุญนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับสุดยอดพัฒสิทธิ์เพิ่มพูนสวัสดิ์ครับผมรับบทตนในเรื่องครับผมแต่ว่าเราจะเป็นเพื่อนวินมันก็เลยวนเวียนก็เจอกัน4คนต้องวนเวียนกันไปวนเวียนกันมาใช่ครับผมและเนื้อเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเลยอ่ะมันคือเกี่ยวกับอะไรจุดมุ่งหมายของมันเกี่ยวกับชมรมว่ายน้ำซะส่วนใหญ่ใช่ครับผมแต่ในแต่ละตัวละครก็จะมีปมของเขาเหมือนกันใช่ครับผมที่จริงยังมีนักแสดงมากกว่านี้อีกใช่ถ้าให้ดูตัวเทเลอร์นะครับผมอีกเยอะแต่น่าจะติดธุระกันด้วยติดภารกิจหลายอย่างใช่ครับผมนี่ในกองสนุกสนานเลยสิเพราะเวลาเด็กวัยรุ่นเวลาเจอสระว่ายน้ำมันจะสนุกกันเลยดิถูกไหมใช่เหรอฮะแต่ในเรื่องอ่ะเดี๋ยวนะในเรื่องอ่ะใส่ชุดว่ายน้ำกันหมดเลยไหมทุกคนต้องว่ายน้ำไหมมีผมคนเดียวตัวตึงชมรมแล้วเป็นไม่ต้องแบบฟิตหุ่นแบบเพื่อก็ฟิตได้เท่าที่ฟิตแล้วก็มีพุงปิ้นออกมาบ้างตอนถ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็เต็มที่เพราะเราต้องแบบมาทรงนักกีฬาถูกไหมใช่คือด้วยความที่ในเรื่องเราเป็นนักกีฬาที่แบบมันเก่งมากๆเก่งแบบถ้าพูดถึงก็คือระดับทีมชาติได้เลยใช่คือเราก็ต้องแบบพยายามฟิตร่างกายให้แบบเหมาะกับบทนี้แต่ด้วยความที่ก็เท่าที่ได้ฮะตอนนี้ระยะเวลาด้วยต่างๆด้วยเราไม่ได้ทำตรงนี้อย่างเดียวด้วยถูกไหมใช่ครับแต่ว่าเราก็ต้องถอดเสื้อเล่นน้ำอยู่คนเดียวใช่คนอื่นได้ถอดเสื้อไหมได้โชว์มีบ้างมีนิดหน่อยครับผมตัวละครที่เป็นเพื่อนผมเป็นแบบทีมเดียวกันนักกีฬาว่ายน้ำแต่คนนี้เป็นรองประธานชมรมไม่ค่อยได้ว่ายเท่าไหร่ใช่ครับผมเป็นรุ่นพี่แล้วไงเป็นพี่ใหญ่มันก็ทรงแบบดุอ่ะแบบควบคุมทำดิโอ้โหเป็นรองประธาน
คอยด่าแต่ไม่ว่าเอง ตอนจังหวะถ่ายว่ายน้ำเนี่ยเปรมนี่ว่ายน้ำไปชอบหยุดกลางคัน เราไม่ใช่นักกีฬาว่ายน้ำฮะเราก็เอาเท่าที่ไหวพอลงไปว่ายปุ๊บโอ้โหมองจมปุ๊บหันไปเพื่อนไปนู่นแล้วเพื่อนไปนู่นแล้วไม่ไหว ร่างกายมันไม่เหมือนเดิม ไม่แล้วจริงๆอ่ะเปรมก็คือเป็นคนว่ายน้ำเก่งอยู่แล้วไหม ไม่ครับคือว่ายน้ำเป็นเฉยๆแต่เป็นคนชอบออกกำลังกาย คราวเนี้ยพอต้องไปแบบเล่นเป็นนักกีฬาทีมชาติมันก็ต้องไปฝึกท่าให้มัน ใช่ ให้มันเหมือนเลย ใช่ ถูก ก็ ไหม มีไปเรียนวิธีการกระโดดวิธีการกลับตัวใต้น้ำอะไรอย่างนี้ครับผมใช่ มีวิธีการจ้วงไหมจังหวะจ้วง มี ลากแขนให้ติดครับผมลากแขนให้ติดที่สุดปึ๊บ ไม่ใช่พายเรือ อันนั้นก็มีกระบอก เรื่องเขาว่ายน้ำนี่เขาบอกว่าลากแขนให้ติดนี้มันต้องตะแคงอย่างนี้เหรอ คือพยายามแบบหนีบอย่างนี้นิดนึง เหมือนแบบเหมือนเป็นการตะกุยน้ำอ่ะ ใช่ ให้ตัวเราไปได้เร็วที่สุดอ่ะ ทำไมพี่ดีบแล้วพี่ขึ้นไปได้เพราะผมขึ้นไม่ได้อะขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย ขึ้นดิก็หมุนเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ หนีบแล้วมันขึ้นไม่ได้แล้วไง ผมว่าพี่ไปเตะบอลดีกว่า ไม่ใช่เธอต้องเธออ่านนิดนึงดิอ่านนิดนึง เขาให้หนีบ โอ้ยลันน่ะโอ้มันจะลันน่ะเล่นไปได้ไปละสองข้างนะ ไปอีกนั่นแหละสองข้างเออ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่เขาอย่างนี้ใช่ไหมอันมือหนึ่งตั้งเขาไม่ได้ไปทั้งสองมือสิมือหนึ่งตั้งก่อนแล้วไปอย่างนี้แล้วค่อยไปอย่างนี้ อ๋ออยู่นี่ แต่มันต้องต่อเนื่องไงเธอมันถึงเหนื่อยไงนักกีฬาว่ายน้ำก็ถึงโอ้โหตรงนี้เขาต้องแข็งแรงมากนะ ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะจริงๆอะดำเป็นดำน้ำเป็นใต้น้ำอะ เอาว่ายน้ำไม่เป็นหรอ ใช่เวลาว่ายก็ว่ายน้ำอะ ลูกหมาตกน้ำ ลูกหมาตกน้ำอะว่าย ท่าหมานี่คือว่ายน้ำหรอหัวเราะดังมาก เหมือนลูกหมา ลูกหมาตกน้ำลูกหมาพอบอกท่าหมาไม่สบายใจเลยแต่ในเรื่องเนี่ยก็คือคู่เนี้ยเจอกันเพราะว่ายน้ำ ใช่ ถูกไหมเพราะว่าอันนี้ก็คือรองประธานอันนี้พี่นี่เดานะไม่ต้องบอกนะ โอเค รองประธานจะต้องมาสั่งอะไรนักกีฬาแน่นอนเธอต้องซ้อมอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ เพราะนี่ก็เก่งไง ใช่ นี่เขาเก่งมาก แต่ก็ดูแบบว่า อันนี้จะอารมณ์เหมือนโค้ชหน่อยเขาดูมีความไม่มั่นใจนะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเข้ามาฝึกมาสอนกันไปสอนกันมาใกล้ชิด นั่นแน่ ระบำใต้น้ำไหม ทานโทษนะที่ตีกันเชียงยังไม่รอดเลยเนาะแค่เป็นระบำใต้ นี่ น้ำ มันต้องมีฉากระบำใต้น้ำ เราก็ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเป็นยังไงแต่จริงๆอ่ะเราได้แอบดูแบบทีเซอร์นิดเทรลเลอร์ไปแล้วว่าแบบมันมีเรื่องราวอะไรที่แบบว่าให้มันได้กุ๊กกิ๊กแหละมันก็ต้องมีกุ๊กกิ๊กจากคนดุมันจะมากุ๊กกิ๊กมันก็เท่อยู่นามันก็ดีอยู่นาแต่คู่นี้เจอกันเพราะเกม ใช่ แล้วมันก็ผ่านจากการไม่เห็นหน้ากันคุยกันถูกคอจนมานัดเจอกัน ด้วยความน้ำเสียงและไม่ได้นัด ใช่ครับ เป็นความบังเอิญยังไงดีพี่ คือผมอ่ะเป็นคนที่มีปัญหากับครอบครัวแล้วเวลาแบบ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆเบา เฮ้ยขอโทษอันนิดนึง คุมกับมีปัญหากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาเล่นเกมก็ได้คุยกับเขามันก็สบายใจอะไรอย่างนี้ เฮ้ยแบบตอนเล่นเสร็จปุ๊บวันนี้ทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยโหนี่โคตรเซ็งเลยว่ะก็ไปเรื่อย ก่อน ก็ได้คุย จังหวะเพิ่งเข้าเกม ๆก่อนจะเล่นอะไรอย่างงี้ไงครับ แล้วตอนหลังก็มาจุดใต้ตำตอเอ้าเป็นพี่ชายเพื่อน ประมาณนั้น พระโท วนกันไปวนกันมา จบแล้วไม่ต้องดูแล้วรู้หมด ปิดรายการเลยดีกว่า แต่ว่าเราไปเล่นเกมยังไงให้หูทะลุ โอ๊ยผิดไม่ใช่หนึ่งในเนี้ยแก้วหูทะลุ เธอคิดก่อนแก้วหูทะลุอ่ะต้องทำอะไร เล่นเกมไหมครับฟังเกมเสียงดังเลยผมทะลุ เป็นไปได้แต่ไม่ หรือว่า ใช่ ข้างๆพี่เขา แร เนี่ย ง ค กด วาม อากา ดั ศ น ความดัน ใช่ เกมแก้วหูทะลุเหรอ อ๋อไม่ใช่ ใครทะลุ พี่บุญนะพี่บุญ ทะลุเหรอ ครับผม พี่บุญฮะ ใช่คือวันนั้นน่ะเราก่อนที่เราจะมีถ่ายซีนว่ายน้ำที่ต้องโดดน้ำลงไปเนาะเราไปเรียนว่ายน้ำไว้ก่อนใช่ครับผมก็จะมีแบบกลับตัวใต้น้ำโดดจากข้างบนสระอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นตอนเราโดดไปเรารู้สึกเจ็บหูมากใช่แต่เราไม่คิดเราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรหนักขนาดนี้ใช่ครับผมแต่พออีกวันที่เรามีถ่ายซีนโดดน้ำเนี่ยตอนหลังถ่ายเสร็จเราเริ่มปวดหูหนักแล้วเราอีกวันเลยเราไปหาหมอสรุปก็คือแก้วหูทะลุเลยใช่ เพราะอาจจะด้วยความที่เรากระโดดลงไปเร็วใช่ปะ ใช่แล้วแรงดันมันแบบเปาะเข้าไปในหู แล้วมันกลับมาเหมือนเดิมไหมตอนเนี้ย ตอนนี้หมอเขารอดูอยู่ว่าด้วยความที่อายุก็ใกล้เลข3แล้วก็แก่ครับผมก็ เดี๋ยวนะ อายุใกล้เลข3 27 ใช่ครับผมก็มันจะไม่เหมือนเด็กที่แบบกูเวท ยื่อ นา มันจะ ตัวเองเลย
มันแบบไม่ใช่เด็กๆที่แบบเนื้อเยื่อที่แก้วหูมันจะประสานเองได้เนาะใช่ครับผมหมอเขาเลยรอดูว่ามันจะดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องไปลมยาแล้วแปะแผ่นที่แก้วหู แล้วมันมีอาการแบบมีเสียงในหูอะลูกหรือว่ามันยังไง จะเป็นอาการหูอื้อมากกว่าครับผมลอง มันจะชัดเป็นพิเศษเนี่ยเหรอ ใช่ครับผมมันนี่เสียงนิดเดียวมันก็จะแบบรำคาญหูละ อ้าวแล้วที่พูดอยู่นี่เป็นรำคาญพูด พูดได้เหรอฮะ บุญนี่พี่เอง อ๋อโอเคคือพี่ ไม่ หมายถึงอ๋อมันเพราะว่ามันไม่มีตัวซับเลยตัวซับเสียง ใช่คือแรกๆเราอ่ะยังไม่ชินแต่ตอนนี้เริ่มชินแล้ว อะไรนะ หายไวๆนะบุ๋มพี่ก็กลัวรำคาญพี่ ไม่ครับผม ถ้าเกิดโชคดีมันก็สมานเองได้นะ ใช่ แต่ ขอโชคดี ร่างกายของเรามันรักษาตัวเองได้ถ้าเกิดเราแข็งแรงพอหมายถึงว่าแบบร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวระทึกเลยนะระทึกขนาดที่ว่าถ่ายทำกัน ไม่แล้วคนเราอ่ะมันไม่รู้นะ ไม่รู้ ก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าน้ำเข้าหูเยอะ ใช่ วัดมันเลยปวดหรืออะไรอย่า บาง ง คน เงี้ย ไปเอาน้ำหยอดซ้ำอีกนะ ใช่ เคยป่ะแล้วเอาตบซ้ายตบขวา นั่นแหละผมเลยนั่นแหละ ใช่ป่ะ ใช่ไม่รู้มันทะลุเพราะ มันอาจจะทะลุเพราะตอนเราตบก็ได้นะ เนี่ย โป๊ะ ไม่ออก โบ๊ะ ทีว่า เข้าไปแล้วมันโบ๊ะ ตอนแรกเหมือนล้าวเฉยๆก็โบ๊ะ เรียบร้อย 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 แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วได้ยินดีแล้วเนาะ ครับผม มาถึงเรื่องต่อไป ใช่ ขณะอยู่ที่กองถ่ายเขาบอก เขารักกันมากนะคู่เนี้ย โอเนี่ยชอบไปนั่งเฝ้าสุดยอด พี่เข้าห้องน้ำตอน ใครชอบเฝ้าคนก่อน มันขาดกันไม่ได้เหรอลูกหรือมันยังไง ไม่ใช่ ผมอ่ะชอบหาเพื่อนไปเข้าห้องน้ำตั้งแต่สมัยไหนๆแล้วแบบมัธยมหรือแล้วพอในกองเนี่ยก็ต้องเป็นพี่โอที่ว่างตรงกันเพราะถ้าเข้าก็เข้าด้วยกัน แล้วแบบว่าพอไปเข้าห้องน้ำบางทีมันก็จะมืดไม่ครับอยู่ข้างหน้าเนาะพอฟังเสียงอะไรพอครับไม่ได้เข้าไปเลย ใจเย็น เหงาขี้เหงาก็เลย ชวนเหมือนแบบฟิลแบบเฮ้ยไปเข้าห้อง ไป น้ำ ห้ กั องน้ำเป็นเพื่อนหน่อยก็เลยก็ต้องไป เราไม่ได้เหงา เรากลัวผีก็บอกเขาไป เฮ้ยกลางวันกลางวันก็กลัวผีอ่ะ ตอนที่เขาชวนไปอ่ะ มันเป็นเวลาเช้าที่ไปพึ่งออนโลอะครับ เช้ามืด ใช่แล้วห้องน้ำเพิ่งเปิด แล้วไฟเขายังไม่เปิด ทีนี้ก็แบบเขาก็คงกลัวแหละ แหมบางทีพี่ก็ไปกันนั่นแหละ จบแค่ไปจบ แต่บางทีก็นั่งแล้วก็พี่ย่อเสร็จแล้วนะพี่เสร็จยังไม่ออกไปเลยไปก็ไปเขาก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ไปพร้อมเขาอย่างเงี้ยครับ ขอโทษนะอันนี้มาโปรโมทเรื่องอะไรนะ คนไม่โฟกัสเรื่องกูเลยคนโฟกัสเรื่อง งงมากมาเลย ต้องมาก็ไปด้วยกัน ประมาณนั้น นี่คือเรื่องราวของทั้ง4 คน จริง ๆ เรื่องเขาอะก็สนุกแล้ว ไม่ต้องถึงซีรีส์หรอกนึกออกปะคือหมายถึงว่าเขาสนิทกันอะมันก็สนุกแล้วอะแต่ว่าจริง ๆ แล้วอะซีรีส์มันมีความสนุกให้ติดตามอีก ไอความสนุกตรงเนี้ยบอกคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยมันจะมีเราจะได้เห็นอะไรบ้างในซีรีส์เรื่องนี้ ได้ครับผมก็ในตัวเชือกป่านเนี่ยให้เป็นพูดมั่งดีกว่า โอเคครับได้เลยฮะก็จริงๆแล้วตัวเชือกป่านจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับด้ายแดงหลายคนน่าจะเคยดูด้ายแดงมาก่อนใช่ไหมฮะ ที่บอกว่าเหมือนเป็นแบบผูก มีเขาเชื่อว่าเขาผูกกันเอาไว้นะ เพราะเป็นเหมือนพรหมลิขิตให้มาเจอกัน คือชาติหน้าจะได้เป็นคู่กันอีกใช่ครับผมคือเราสองคนเนี่ยเคยไปแสดงในด้ายแดงมาก่อน แล้วด้วยความที่เราเข้าไปแสดงปุ๊บคนดูงงเฮ้ยทำไมอยู่ๆไอ้นี่มาปุ๊บความสัมพันธ์กระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่เขาก็จะมาขยายเรื่องความสัมพันธ์ในเชือกป่านว่าที่มาเป็นยังไงทำไมถึงมาอยู่ด้วยกันทำไมถึงแบบจุดแตกหักอะไรเงี้ยเขาจะมองในมุมมองของตัวละครวินทีมมากขึ้นครับแล้วก็มีตัวละครใหม่ๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมด ครับ สุดท้ายอยากให้น้องๆฝากซีรีส์อีกสักครั้งหนึ่งว่าจะดูได้กันเมื่อไหร่ยังไงบ้าง ครับก็ขอฝากด้วยนะครับผมเชือกป่านในทวินอัพนะครับ ทุกวันอาทิตย์ช่องวัน 31 เวลา 4:45 นาทีครับผม ก็ฝากซีรีส์เรื่องเชือกป่าน Between Us The Series ด้วยนะครับ ครับผม ฝากน้องๆด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณน้องๆมากค ข รั อ บบ คุณค่ะขอบคุณค่ะ ซาวเช็คอัปเดตวันนี้ต้องอวยยศให้กับวงดนตรีมาแรงจากค่ายยีนแลบกับวง Only Monday ที่ขอส่งท้ายปีด้วยเพลงทุกความทรงจำ MV สุดท้ายของอัลบั้มซึ่งนำเสนอเพลงนี้เป็นเรื่องของความผิดหวังในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ถึงแม้จะ move on จากความรักครั้งเก่าได้แล้ว แต่ทุกครั้งเวลาไปในสถานที่เดิมๆกลับเห็นภาพความทรงจำที่มีกันอยู่ตลอดเวลา และอีกหนึ่งความพิเศษคือได้เติร์ดทิลลี่เบิร์ดมากำกับ MV ตัวนี้ให้ด้วย
เพื่อนๆสามารถฟังเพลงนี้ได้แล้วที่ YouTube ยีนแลบนะครับ และตอนนี้ไปพบกับโชว์สุดพิเศษจากแรปเปอร์สุดขู่ Iron Boy และพิธีกรของเราในเพลงร้ายก็รักกันได้เลยครับ ทุกครั้งที่เปิดดูละครมีบางตอนที่ฉันเองไม่อาจมีในละครมีผู้ชายดีคงเป็นใครคนที่เธอนั้นใฝ่ฝันแต่กลับมาสู่ชีวิตจริงไม่มีให้อิงอะไรใครๆก็มองเราไม่ดีงั้นผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยายงั้นผู้ชายอย่างฉันคงต้องเจ็บใจไปทุกรายเพราะผู้ชายดีๆมันมีแค่ในนิยายฉันก็แค่ผู้ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตายสุดท้ายก็ได้เธอไปครอง Top boyถึงไรก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะแต่ถ้าเป็นตัวกำหนดเทวดาคิดบทยังไงกันวะอย่าเกิดเป็นตัวพระแต่เขาเลยคิดให้เป็นตัวร้ายใครจะรู้ว่าทศกัณฐ์รักนางสีดามากกว่าเท่าไรถึงไรก็รักจริงไม่ใช่สลิปไม่ใช่สตางค์ไม่ใช่กับลิโพนางเอกร้องโหสั่งน้ำสำคัญอกหักมาทีไม่มีคนดูเห็นใจจะเปิดศึกชิงนะคือคงต้องแพ้ไปจะมองจากซ้ายจะมองจากขวากูมันตัวโกงนี่หว่ามือถือดอกไม้ไว้หนวดไว้คราวเขาหาว่าโจรป่าโรครันพันตูความรักของกูฉันมันคิดเขียนกันไปเฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นไม่ทันจะรีบไปไหนสงครามยังไม่จบกูยังต้องรบอีกครั้งมึงคิดว่ามึงรักเธอเท่าไรกูมากกว่าพันครั้งจะยอมตายพลีกายช่วยให้ละครคลายดิเกิดชนะฉันได้เขาเป็นพระเอกที่ดีต้องมีกันได้นิยายงั้นผู้ชายอย่างฉันนั้นต้องเจ็บใจไปทุกรายเพราะผู้ชายดีๆนั้นมีแต่ในนิยายฉันก็แค่ผู้ร้ายจะรักแค่ไหนก็ต้องตายสุดท้ายก็ได้เจอไปก่อนผู้ร้ายก็ต้องลงไปก่อนIron Boy สวัสดีครับ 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 ว้าวเท่ โคตรเท่ เพิ่งเจอครั้งแรก เพิ่งเจอครั้งแรกแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขามานาน ถูก แล้ว ต้อง แต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยทำไมถึงต้องเป็น Iron Boy นี่เดี๋ยวจะคุยกันยาวเลย เอาเก้าอี้มาให้เขานั่งได้ไหม เอาเก้าอี้มาก่อนเก้าอี้มาต้องพูดถึงชื่อเขาก่อนเลย ใช่ ชื่อเขาเนี่ยก็ โอ๊ยตกใจหมดเลย ขอบคุณพี่ให้ตีนะครับเนี่ย ถ้าไม่มีพวกพี่นี่เบาเลยเนี่ย พี่บอกแล้วอย่าไปต่อยมวยมันมึน นั่นเองนะ อยู่นี่ดีแล้ว อย่างที่ถามเลยก็คือ ครับ ชื่อไอรอนบอยมาจากไหน เพราะจริง ๆ แล้วอ่ะคือชื่อนันใช่ไหม ใช่พี่ แต่ไอรอนบอยนี่มันมาได้ยังไงครับ คือตอนเด็กๆ เราชอบดูหนังมาเวลพี่ไอรอนแมนแล้วเราก็เลยอยากเป็นไอรอนบอยบ้างแต่ก็คิดว่าอยากจะเปลี่ยนแต่พอเป็นเดอะแรปเปอร์แล้วมันก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วก็ต้องเป็นชื่อนั้นต่อไป มัน AKA นี้ยาวเลย คนรู้จัก ใช่จากไอรอนบอยครับจากไอรอนบอยใช่ครับ แต่ล่าสุดก็คือไอรอนบอยไอรอนแมนจริง ๆ นะ เพราะว่าไปขึ้นชกมาแล้วใจสู้สุด สตอรี่คุณน่าสนใจมากเพราะคุณไม่เคยเป็นคนออกกำลังกายอะไรเลย ใช่ครับตอนเด็กเป็นเด็กสุขภาพไม่ดีครับพี่เล่นกีฬาอะไรไม่เป็นเลยป่วยบ่อย แต่ตอนเด็กที่ชอบก็คือชอบไปเรียนร้องเพลงเล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่ก็สนับสนุนไปอย่างนั้นแล้วเราก็เลยตอนเด็กเราเลยไม่มีสังคมเพื่อนที่แบบไปเตะบอลเว้ยอะ ๆ ไร ไม่ อย่างเงี้ย แล้วการขึ้นไปชกมวยอ่ะมันจะต้องฟิตร่างกายแบบสุดๆเลยนะ สุดครับพี่ ใช้เวลากี่เดือนครับ มีเวลา4 เดือนเพราะเราได้เป็นคู่ที่2ด้วยได้เร็วด้วยเราก็เลยแบบว่า ก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองหมดเลยจำได้พี่อันนี้เรื่องจริงเลยคือไปวิ่งจ็อกกิ้งนะพี่นะครั้งแรกโอ้โหท้อจัดเลยพี่แบบว่าโอ้ยจะไหววะ5 นาทีคือลากเลยแบบไม่ไหวเลยแล้วก็แบบก็ตอนแรกท้อพี่เพราะสุขภาพร่างกายเรามันไม่เคยเลยแล้วมันก็ค่อนข้างแย่ครับพี่4 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่เขาซ้อมนี่คือโดนต่อยจมูกหักมาแล้วนะใช่พี่ผม
มันก็ยังเบี้ยวอยู่พี่ แล้วทำไมเราไม่ไปเขาเรียกอะไรดามหรือทำอะไรให้มัน คือตอนนั้นนะพี่ต้องเล่าก่อนว่า พอรู้ว่าเราจะได้ชก แล้วก็ไปสืบประวัติรุ่นพี่ลำเพลินนะครับที่จะได้ต่อยไปอ่านดูประวัติเขาแล้วก็ไปดูรูปเขาพี่ก็เห็นเขาโพสท่านเนี่ยผมจำได้เลยรูปในผมคิดในใจมันไม่มีหรอกคนปกติอะโพสท่าเนี้ยก็ไปดูพออ่านไปนักมวยเก่าเราเนี่ยโอ้โหเครียดจัดเลยพี่ตอนนั้นอะ ทำไมเองถึงไม่หาข้อมูลก่อนที่จะรับชกวะ เขาจับคู่มาแล้วแล้วเราก็แบบโอ้โหตายแล้วกูชกกับใครก็ไม่เคยชกตายแน่ และชกกับนักมวยเลย แล้วชกกับนักมวยแล้วมีรูปเขาแบบโอ้โหโหดมากเราก็ คื แบ อบ จริงจังอะทรงนั้น โอ้จริงจังเลยอะพี่จริงจังเลยเราก็แบบเอายังไงดีวะเราก็เลยแบบก็พยายามใจดีสู้เสือพี่แล้วแบบเรางั้นเราก็ต้องเน้นขยันไว้ก่อนเราก็ขยันแล้วก็แบบตอนที่จมูกหักเนี่ยคือเรื่องคือเหมือนเราอะทะเลาะทะล่าเหมือนเรากระตือรือร้นเกินนะพี่เข้าใจป่ะแบบกระตือรือร้น พอรู้ว่าเขาเป็นนักมวยแล้วเราต้องซ้อมต้องหาคู่ซ้อมแบบเจ๋งๆใช่แล้วเราก็ไม่แบบไม่ไปซ้อมนอกสายตาโค้ชเราไปลงนวมนักมวยญี่ปุ่นตัวใหญ่กว่า10กิโลพี่ปั้งเข้าหน้าพี่จมูกหักเลยแบบเบี้ยวเลยอ่ะใช่บวมมากอย่างเงี้ยเลยอ่ะคือเรียกว่าจากเด็กที่มันไม่ได้มีการออกกำลังกายไม่เล่นกีฬาเลย คุณคิดดูสิตอนเด็กๆอ่ะคุณพักเที่ยงคุณอาจจะมีเตะบอลใช่ไหม เตะบอล เขาไม่เตะบอลนะเข้าห้องสมุด เข้าห้องสมุดก็มีหลายอย่างนะ ไปทำอะไร อ้าว เข้าไป แอร์เย็นๆน่ะ หลับเหรอหลับ หลับมีล้วงมี ล้วงหนังสือที่อยู่ ล้วง บน หนั ตาง สือ ป้ายมาอ่าน จาก ดาร์กเลยนะพี่เมื่อกี้ ใช่ ภาพ จก ดาร์ มี เลย จก มี จกจก อ้าวจกอะไร จกนี่มันจะเป็นบอร์ดเกมไม่จ อ๋ ก อจก เล่นบิงโกเล่นอะไรในห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเก่งไปได้เรื่อย พี่ แต่เราเข้าไปทำไมฮะ เข้าไปเขียนเพลงด่าคนพี่ ผอ อันนั้นก็จะโหดไป คือตอนนั้นน่ะเราเป็นเด็กใช่ไหมพี่ที่เล่าที่เราความว่าเป็นเด็กแบบสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วทีเนี้ยพอเราเป็นเด็กแรปยุคนั้นน่ะมันยังแปลกอยู่แล้วก็เลยโดนรุ่นพี่แกล้งเพราะเราตัวเล็กด้วยไงแล้วจะไปสู้เขาเราก็หักอย่างเดียวพี่คือแบบถ้าเราไปเพราะตัวเขาใหญ่กว่าอย่างเงี้ยเราก็แบบกำความแค้นไม่แค้นมันล้อเราไปเนี่ยเราก็เลยแบบเขาไม่ไปฟังเพลงแล้วก็เขียนด่ามันดิสแม่งสู้ไม่ได้ไง จำเนื้อได้บ้างป่ะจำเนื้อได้บ้างป่ะ ไม่ได้เลยคือเขียนไปเยอะมากแต่จำไม่ได้แล้ว คือจุดเริ่มต้นของการแรปเนี่ยบางคนเขาก็จะเป็นรามแบบชีวิตอะไรเงี้ย ใช่ แต่เรามัน ใช่ เริ่มมาจากแบบเฮเทอร์ hater คนนั้นเฮทมึงเกลียดกูใช่ไหมได้ อืม สู้ไม่ได้เขียนเอา ใช่ ระบาย กลายเป็นได้ดีเฉยเลย นี่ไงได้ดีกว่าไอ้พวกเกเรเราไปมีอาชีพมีอะไร แต่ก่อนที่เขาจะมาแรปผมเพิ่งรู้นะ ว่าเขาเป็นสายป๊อปแดนซ์มาก่อน เต้นเหรอ ใช่ครับพี่คือตั้งแต่เด็กอะพี่เราจะชอบดู ถ้าตอนเด็กคนไทยก็จะเป็นพี่บี้ยุคนั้นพี่บี้พี่ก๊อฟพี่ไม้ ชอบสไตล์การเต้น ใช่ครับเป็นคนที่ชอบดูศิลปินที่เขาทั้งร้องทั้งเต้นอะรู้สึกเป็นงานศิลปะแบบโหเท่จังเลยอะมันตะการตาอะไรอย่างเงี้ยพี่เวลาโชว์ดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยดูตั้งแต่เด็กอะพี่ไปคอนเสิร์ตพี่บี้อะไรอย่างเงี้ย คือชอบมากชอบจัดจนแม่ก็คือสนับสนุนเลย ใช่ครับ ไปเลยลูกเรียนเต้นเลย ใช่ แปลว่าตอนเนี้ยยังเต้นได้ไหม ได้ครับได้ เบาส์เข้ามาทักกันหน่อยสิครับไม่ต้องเธอเลยไม่เอาหน้าเข้ามาดูสิแล้วก็จะดีนะเธออย่าอ้าวเบาส์เฮ้ยเขาลงคุณทำได้ปะไอ้พลิกขาเงี้ยแป๊บนึงนะ พี่อังเถิงมาเนี่ย เป็นรูมาตอยเหรอหรืออะไร คุณย่า รูบนขาไงเนาะแกทำไมมันลงไปได้ขนาดนั้นน่ะ มันจะเป็นท่าเป็ดป๊อปปิ้งครับตอนนั้นปุ๊บอย่างนี้อะไรอย่างนี้ปุ๊บชุบ เฮ้ยทำได้ปะ หันหลังเลยครับทำเป็นตัวอะไร เอ๊ะไป โอ้จ้างไว้เล่นหลานจริงคนนี้ เป็นไรอ่ะเป็นไรเหนื่อยฮะ ขอจับมือครับ เฮ้ย ชอบ ไอรอนบอย ชอบ ไอรอนบอยขอจับมือ ชอบ ว่ะ ดูชอบ เพราะทรงเล่นตูดเนี่ยไม่กี่คนนะที่เขาจะทำ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ทิ้งเต้นนะ เหมือนว่าคุณก็ยังเต้นให้เข้าที่เข้าทางอยู่นะ ครับยังเต้นอยู่ มีเอาไปแบบไปอยู่ในโชว์ของเราไหม มีครับแบบอย่างล่าสุดไปโชว์ที่สิงคโปร์ก็มีแบบพาร์ทสั้นๆเป็นเต้นโซโล่แดนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับ โคตร พี่ เท่เลยเนาะมันคือความรู้สึกพี่อ่ะไม่ใช่แค่แบบเรามาแรปอย่างเดียวร้องเขาก็ร้องได้ด้วยเต้นเห็นไหมเป็นไรอ่ะ เหนื่อยไหม เต้นก็เต้นได้ด้วย แต่ที่สำคัญคือเขาดังโด่งดัง
ต่างประเทศก็รู้จักแล้วก็เขาก็รู้จักศิลปินดังๆต่างประเทศเยอะ แบบว่ารู้จักเป็นแบบการส่วนตัวอย่างเงี้ยเหรอ เป็นการส่วนตัว จริงเหรอใครอะรู้จักใครอะ เจปาร์ค อ๋อ สวนจตุจักรนี่ไหม ไม่ใช่อันนั้นเจกี พี่ช็อตนานเลย เจปาร์ค เจ คนนี้ก็เต้นเก่งเหมือน นี่ กั ล่าน สุดเขาเพิ่งมาเมืองไทยเจ ใช่ค ปา รั ร์ บ กอะ ใช่ครับใช่ครับ อ๋อคุณสนิทเขาเหรอ อ๋อไม่ได้สนิทครับ แต่เรียกว่าจริงๆอ่ะผมเป็นแฟนคลับ แต่วันนั้นมีโอกาสคือว่ารุ่นพี่ของผมอย่างเช่นพี่ดีเจบุดด้าพี่บิคาโลไทเทเนียมอ่ะคือรู้จักอยู่แล้วพี่โต้งจูพีอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีโอกาสไปนั่งกินข้าวพอดี เราเป็นรุ่นน้องเราก็เลยตามไปด้วยแล้วก็มีโอกาสได้แบบได้เจอศิลปินที่เราชื่นชอบอย่างเงี้ยเราก็ได้มีโอกาสคุยกับเขาก็รู้สึกดีใจมากครับ ไปแล้ว ตอ เต้นโชว์เขาไหม ไม่มีโอกาสครับอยู่ในร้านอาหารเกาหลี อยากให้ ครับ เขาเห็นเนอะ อยู่ร้านเนี่ย วันหลังเราเจอเราต้องเปิดโอกาสเผื่อเขาเอาเราไปร่วมทีมด้วย เฮ้ยเจปาร์คแล้วก็เบาไป เบาเลยเหรอ เขาก็เต้นได้เราอ่ะเฮ้ยเขาชอบ น้องชอบซะแล้ว น้องชอบซะแล้ว นี่เอาไปโชว์เจปาร์คเจปาร์คงงนะเฮ้ย จะโชว์อย่างนี้เจปาร์คดู ไอดอล ไหนลองดูโชว์เจปาร์คเจปาร์ค you see this เจทั้งคู่เลยไปดึงไป หมดเทปนี้เก่งในเหลืองหมดแล้ว นี่เขายังสร้างความประทับใจให้เจปาร์คอีกนะ พาไปกินอาหารอีสาน โอ้เข้ากับเพลง ยังไม่ได้พาครับแค่ว่าคุยกันว่าแบบว่า จะพาไปกิน คือเขามีเหมือนมีท็อปปิกขึ้นมาว่าเจปาร์กอ่ะชอบกินผัดไทย แต่เราก็เลยพี่เบคาโรเทเนียมเขาก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะผัดไทยมันไม่ใช่สิ่งที่คนไทยกินทุกวันเนาะจริงๆถ้าแบบเบสิกของคนไทยก็คือกะเพราอาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเขาว่ามันมีอย่างนี้นะส้มตำหรือถ้าแบบมีโอกาสอย่างเงี้ยดูต้องลองไปเลยเดี๋ยวเราจะพาไปอะไรอย่าง ด้ว เงี้ ย ย ซอยจุ ใช่บอกว่ามันมีซอยจุด้วยนะผมชอบกิน ไม่ กิ ถ้าน เป็ ด้ น วยกั บ้าน นเขาก็กินได้เนอะเพราะว่าเป็นเนื้อดิบที่ต่างประเทศเขาก็กินกันอย่างนี้อยู่แล้วเนาะกินได้แล้วก็เอาเนี่ยเราเอาโชว์เราไปโชว์เขาด้วย แล้วเลือกสถานที่ร้านลาบเนี่ยไฟแบบรายการพี่เลยนี่ไฟแล้วสีฟ้าสีชมพูสีส้ม เอาเพลงใหม่เปิดให้เขาฟังยัง ยังเลยพี่ยังเลย คุยทำไมไม่เปิดให้เขาฟังแล้วเพลงเราอะ ไม่เป็นไรเจปาเขาดูรายการเราอยู่ ฮะฮะ เผื่อเพื่อนคนไทยเขาเปิดให้เขาดู เอาเจมนทนก่อนนะ เพลงใหม่วันนี้มามีเพลงใหม่มาฝากเราด้วย ครับพี่ คือดูเป็นสายเป็นไฟเตอร์เลยอ่ะไม่รู้ว่าเกิดจากการแบบว่าไปชกมวยมาแล้วมันต้องเขียนเพลงนี้ขึ้นมาหรือเปล่า เพลงชื่อว่า มาดิ มาเด ชื่อเพลงของมาดิครับ มันเกี่ยวกับอะไรมาดีนี่คือท้าทายอะไร มาดิในเนื้อหาเพลงนี้ก็คือว่าไม่ได้ท้าใครเหมือนท้าปัญหาว่าแบบว่าไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาให้เข้ามาก่อนเราขอสู้กับมันก่อนไม่ว่าจะอะไรประมาณนั้นครับเนื้อเพลง เพลง ก็ นี้ เหมือ มี น ฟี ที่ ด แบบ ด้วยอะ มีฟีดครับมีฟีดกับพี่จ่ายไทยทศมิตรครับ ทำไมถึงต้องเป็นพี่จ่าย คือจริงๆตอนแรกผมเขียนทั้งเพลงมาแล้วเป็นท่อนฮุกก็เขียนร้องเองครับแต่เรารู้สึกว่าท่อนฮุกเราอยากได้ใครสักคนที่แบบเป็นศิลปินรุ่นพี่รุ่นใหญ่ที่แบบมีพลังอย่างเงี้ยเราก็นั่งคิดแล้วก็เลยมาคุยกับค่ายก็เลยจบที่พี่จ่ายครับเพราะส่วนตัวเป็นแฟนคลับของวงไทยทศมิตรอยู่แล้ว รู้สึกว่าแบบเพลงเขามีเนื้อหาที่ดีอย่างเงี้ยครับแล้วพอพี่จ่ายตอบตกลงก็ยิ่งดีใจเลยค มัน รับ เหมือนมาบวกพลังกั แต่ น ภาพพี่จ่ายอะกับคำว่ามาดิ มันใช่เลย คือมันใช่เลย ใช่ เพลงนี้ถ้าแฟนคลับเขาอยากจะฟังไปฟังได้ที่ไหนครับ ก็ตอนนี้มิวสิกวิดีโอออกแล้วนะครับ บน YouTube ช่อง Iron Boy ครับ ก็ฝากด้วยครับ เพลงมาดิ featuring กับพี่จ่าย MV ออกแล้ว ไปดูกันเยอะๆครับ ครับผมติดตามตารางงานเราได้ที่เพจไหนมีไหม ที่เพจ Def Jam Thailand เลยนะครับ หรือ IG ส่วนตัวผม Iron Boy เด็ก swag ครับผม นี่คุณเล่นติ๊กต็อกป่ะ คุณมีคอนเทนต์แบบไปเต้นโชว์อะไรอย่างเงี้ย มีด้วยครับเล่นพอๆ IG เหมือนกัน Iron Boy เด็ก swag เหมือนกันครับ ฝากด้วยครับ ไปดูได้ไปติดตาม เผื่อไปรอดูเขาเต้นเขาอะไรอย่างนี้ไง เต้นดีมากเลยนะ เมื่อกี้เขาหมุนขา นี่พี่ยังคิดว่าข้อเท้าก็ยังอยู่ดีไหม หมุนแบบ เป็นไรอ่ะ ฮะ เป็นไรอ่ะ อยากลองฝึกไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่ง่าย ไม่ง่ายไม่ง่าย คนวันนี้มีความสามารถจริงๆ วันนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติรายการเรานะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมคะวันนี้ปิดรายการค่ะด้วยเพลงแบบไฟเตอร์เลยต้องบอกอย่างนี้ว่าเขานะใช้ชีวิตมาแบบสู้สุดใจมาก คือจะเรื่องอะไรก็สู้มาทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรเข้ามาเด้ไอรอนบอยจ้า Yeah. Hey yo world, let me tell you my story one time. Hot boy, whoa, whoa, yeah. ออกจากบ้านทางไกลเลือกทางเดินที่ไม่ใช่ทางใครไม่สนกับผู้ที่ใครทำพวกเลือกทางของกูตามใจใจสั่งไล่กูนั้นไปต่อใครไม่ไหวมึงหลบไปก่อนถ้ามึงเริ่มมอดเดี๋ยวกูจะก่อไฟ hurt like hell บางทีไม่ใจฟอแต่ชีวิตมีแค่สู้ต้องสู้ดิมันภาพไปย้อนใน movie เป็นฉากกูแม่งแต่บูดินั่นเองเจ็บเองมึงก็เป็น
ที่บ้านที่เขานั้นรออยู่กูรู้ว่ายังไหวไม่เตะเข้าอยู่ความสำเร็จที่เขานั้นอยู่รอให้โทรมาบอกกับแม่รอดูวันนี้คือสถานที่กูนั้นลิขิตจริงยังก็จริงชีวิตมันลีจิตไปสุดทางไม่มี no limit บางทีโชคชะตาและตลกก็จะสู้สุขติไม่มีทูพีแคมเข้ามา bullshit เข้ามาเหอะมึงไม่ต้องคูดิบนเวทีจะ show Let's be ทำไมสิจะคิดที่อยู่ในใจแล้วต้องที่แต่วันนั้นวันนั้น feel the boy with the gun Try for the heart of the band สุรพงษ์ get it what I wanna see ที่กูนั้นมองมาแต่ชีวิตแต่คิดมองKing lit เมื่อคุณสิ้นบักเกิดสักนิดแค่สกูแม็ก rock this shit แม็กใครดูถูกให้มึงลองดูอยู่ไม่ได้เพราะโลกทั้งใบมันเป็นของกูแม้เส้นทางจะไกลสักเท่าไรคนมีความฝันต้องเสียได้หนึ่งทีต่อให้ต้องสู้กับโลกทั้งใบ Now everybody sing it Fight ก็ให้มันมาเด้ลมก็รู้มาแต่กี่ครั้งที่ทุกฟ้าคำรามเลยจะลมพายุโถมเข้ามามืดมนมาคู่เป็นแรงกดดันที่มันคอยพุชบางทีท้อแท้มันกำลังจะตายพร้อมบอกตัวเองนิดเดียวก็สบายกัดฟันต่อเลยวะโลไม่รู้ว่าก็ได้ไม่อีกขอให้ได้สู้ดีว่าและเอาพละเข้ามากูขอหนักเกินเรื่องไม่ดีกูจะปัดพยัญชนะตัวแรกก็มีแค่ชื่อกูสู้ไม่ได้แต่กูไม่กลัวแต่กลัวอย่างเดียวมันจะไม่ได้สู้ตาต่อตากันต่อหน้าชีวิตเงื่อนไขมันไม่มีข้ออ้างบินขึ้นไปนะ let's fly สู้กันอีกนะ higherถ้าพรุ่งนี้ต้องตายทำดีที่สุดแล้วกูไม่เสียดายบอกกับครัวว่า don't cry นี่คือสิ่งที่เดิมพัน for life และก่อนจะผ่านพ้นคืนนี้ไปขอทนได้ก่อนลานี่คือสิ่งที่บอก my play นี่มันคงอยู่ตลอดไปแม้จะไม่เหลืออะไรสักอย่างเพลงนี้สำหรับคนที่มีความเชื่อและความฝันนะครับไม่เหลือสักทางอย่ายอมแพ้หรือจะถอดใจและทิ้งมันไปก่อนไม่มีคำว่าแพ้